การท่องเที่ยวต่างประเทศคงจะมีสีสันมากขึ้นหากเราได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบเดียวกับคนในพื้นที่ประกอบกับในยุคที่การเดินทางรวดเร็วเพียงปลายนิ้วสัมผัสเราอาจจะหลงลืมสุนทรียะของการก้าวเดินอย่างช้าๆบนสถานที่สวยงามและเข้าถึงได้ไม่ยากถนนหลายแห่งในคลิปนี้บันทึกร่องรอยแห่งภูมิปัญญาวิศวกรรมและจิตวิญญาณของผู้คนในอดีตเอาไว้คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับถนนที่น่าเดินที่สุดในโลก14แห่งเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวให้สามารถเข้าถึงและน่าสนใจยิ่งขึ้นสัมผัสกับประวัติศาสตร์และศิลปะของการออกแบบไว้ด้วยกันอย่างลงตัวไปติดตามกันครับ 1. เชฟชาอวนโมร็อกโกเมืองสีฟ้าแห่งนี้ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางเทือกเขาริฟการเดินทางเข้าสู่ย่านเมดินาของเชฟชาอวนเปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่เขาวงกตใต้ท้องทะเลพื้นทางเดินปูด้วยหินก้อนเล็กๆผนังทุกด้านถูกทาด้วยสีฟ้าสดและว่ากันว่าสีฟ้านั้นถูกนำเข้ามาโดยผู้ลี้ภัยชาวยิวในช่วงทศวรรษที่ 1930 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของท้องฟ้าและสวรรค์สร้างความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับพระเจ้านอกจากนี้ภูมิปัญญาท้องถิ่นยังเชื่อว่าเฉดสีฟ้ามีคุณสมบัติในการไล่ยุงและสะท้อนความร้อนทำให้บ้านเรือนเย็นสบายในช่วงฤดูร้อนของแอฟริกาเหนือ 2. บรูลาโนอิตาลีบนเกาะเล็กๆในทะเลสาบเวนิสบ้านเรือนสีลูกกวาดสดใสคือเอกลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาแต่เบื้องหลังสีฉูดฉาดเหล่านี้คือในอดีตนั้นเหล่าชาวประมงในเมืองจำเป็นต้องทาสีบ้านให้สดใสที่สุดเพื่อให้สามารถมองเห็นบ้านของตนได้ท่ามกลางหมอกหนาขณะล่องเรือกลับเข้าฝั่งปัจจุบันความสมบูรณ์ของสีบนเกาะนี้ถูกควบคุมโดยกฎหมายหากเจ้าของบ้านต้องการเปลี่ยนสีต้องยื่นคำร้องต่อรัฐบาลเพื่อขออนุญาตตามบัญชีสีที่กำหนดไว้เท่านั้นถนนนี้คือทางเดินริมคลองที่เรียกว่าฟอนดาเมนตาปอนติเนโลการเดินที่นี่ต้องหลบหลีกราวตากผ้าของชาวบ้านที่ขึงพาดผ่านทางเดินกลิ่นหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มผสมกับกลิ่นไอทะเลสร้างบรรยากาศที่จับต้องได้และเข้าถึงท้องถิ่น 3. Umbrella Sky Project โปรตุเกสที่เมืองอากิดาประเทศโปรตุเกสในปี 2012 มีการประดับประดาร่มหลากสีลอยอยู่บนถนนหลายสายโดยเฉพาะสายหลักๆโครงการนี้เป็นการเริ่มต้นจากการตลาดที่เรียกว่าการตลาดแบบกองโจรที่เน้นความคิดสร้างสรรค์จู่โจมผู้บริโภคในที่สาธารณะสร้างความประหลาดใจและกระแสไวรัลโดยเป็นการสร้างสีสันให้เมืองด้วยต้นทุนต่ำการแขวนร่มหลากสีนับร้อยคันลอยอยู่เหนือถนนช่วยเพิ่มความสวยงามและยังทำหน้าที่เป็นร่มเงาช่วยลดอุณหภูมิบนพื้นถนนที่ร้อนระอุเงาของร่มที่ตกกระทบพื้นสร้างลวดลายเรขาคณิตเปลี่ยนถนนธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะที่มีชีวิตและเคลื่อนไหวได้ซึ่งปัจจุบันได้แพร่ขยายไปจัดแสดงทั่วโลกเช่นที่ Coral Gables ในสหรัฐอเมริกา 4. Lombard Street สหรัฐอเมริกาถนนที่ได้ชื่อว่าคดเคี้ยวที่สุดในโลกในซานฟรานซิสโกนี้แม้จะไม่ได้เป็นถนนที่คดเคี้ยวที่สุดจริงๆเพราะความจริงนั้นก็ยังมีเวอร์มอนต์สตรีทในเมืองเดียวกันที่คดเคี้ยวมากกว่าแต่ว่าลอมบาร์ดสตรีทนั้นได้รับการยอมรับมากกว่าจึงเป็นที่จดจำและแม้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงามตั้งแต่แรกแต่เกิดจากความจำเป็นทางวิศวกรรมในช่วงปี 1920 เนินเขานี้นั้นมีความลาดชันตามธรรมชาติถึง 27% ซึ่งอันตรายเกินไปสำหรับรถยนต์และคนเดินเท้าวิศวกรจึงออกแบบทางโค้งหักศอกจำนวน 8 โค้งเพื่อลดความลาดชันลงเหลือ 16% ส่วนดอกไฮเดรนเยียที่งดงามนั้นเพิ่งเริ่มปลูกในช่วงทศวรรษที่ 1960 เพื่อเติมเต็มทัศนียภาพให้สมบูรณ์การเดินขึ้นลงบนถนนสายนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ก็แลกมาด้วยวิวอ่าวซานฟรานซิสโกที่สูงขึ้นเรื่อยๆตามทางเดินที่ลาดชันนี้ 5. Cockburn Street สกอตแลนด์ถนนสายนี้ในเอดินบะระถูกสร้างขึ้นในปี 1856 เพื่อทำหน้าที่เป็นทางเชื่อมแบบงูเลื้อยเพื่อแก้ปัญหาความลาดชันระหว่างย่านเมืองเก่ารอยัลไมล์กับสถานีรถไฟเวฟเบอร์ลี่ระหว่างเดินบนถนนสายนี้จะได้สัมผัสกับสถาปัตยกรรมแบบสกอตบาโรเนียลที่มีอาคารสูงตระหง่านและยอดแหลมบรรยากาศที่มืดครึ้มและทางเดินโค้งทำให้ถนนสายนี้มักจะถูกเชื่อมโยงว่าเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของตรอกไดแอกอนในวรรณกรรมแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเป็นลักษณะการวางผังเมืองในยุควิกตอเรียนขณะที่ J.K. Rowling เคยปฏิเสธผ่านทาง Twitter ส่วนตัวครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด 6. เบราเวอร์กราสเนเธอร์แลนด์
เบราเวอร์กาเป็นชื่อของถนนเลียบคลองแห่งนี้ในอัมสเตอร์ดัมแปลว่าคลองต้มเบียร์สะท้อนถึงอดีตที่เป็นย่านอุตสาหกรรมการเดินเลียบคลองแห่งนี้คือการเดินบนทางเท้าแคบๆริมน้ำที่เงียบสงบต่างจากใจกลางเมืองที่วุ่นวายขณะเดินที่นี่นั้นคุณจะต้องคอยหลบจักรยานและแหงนมองหน้าจั่วของอาคารโกดังเก่าจากศตวรรษที่ 17อาคารที่ในยุคโบราณนั้นใช้เก็บเบียร์หนังและเครื่องเทศหน้าจั่วของอาคารยังคงมีตะขอเกี่ยวรอกสำหรับการขนถ่ายสินค้าหลงเหลืออยู่ปัจจุบันโกดังเหล่านี้ถูกดัดแปลงเป็นที่พักอาศัยราคาแพงแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของเมืองที่เปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานแต่ยังคงสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ไว้อย่างน่าชื่นชมการเดินข้ามสะพานเม็กซ์เมิร์ธเยอร์บรูคส์จะได้เห็นมุมที่เป็นจุดตัดของคลองที่สวยที่สุดเป็นจังหวะการเดินที่ผ่อนคลายเคล้ากลิ่นอายประวัติศาสตร์การค้า 7. The Shambles อังกฤษถนนยุคกลางในเมืองยอร์กที่ยังคงสภาพเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งนี้มีชื่อมาจากคำว่า Fresh Shamble หรือชั้นวางเนื้อเพราะในอดีตที่นี่คือถนนของคนขายเนื้อสถาปัตยกรรมแบบเจ็ตติ้งที่ชั้นบนยื่นล้ำออกมาบังแสงแดดช่วยรักษาเนื้อสัตว์ที่วางขายด้านล่างไม่ให้เน่าเสียเร็วนอกจากนี้การยกพื้นถนนตรงกลางให้สูงขึ้นในสมัยก่อนก็เพื่อใช้เป็นรางระบายเลือดและของเสียไหลลงสู่ด้านข้างซึ่งสะท้อนถึงระบบสุขาภิบาลในยุคกลางได้เป็นอย่างดี 8. รูดูโกรสออโรชฝรั่งเศสถนนสายหลักของเมืองรูอองโดดเด่นด้วยนาฬิกาดาราศาสตร์สีทองอารามที่ติดตั้งมาตั้งแต่ปี 1389 ความน่าสนใจอยู่ที่นาฬิกาเรือนนี้มีเพียงเข็มชั่วโมงเท่านั้นเพราะในศตวรรษที่ 14 ความแม่นยำระดับนาทียังไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันการเดินลอดซุ้มประตูเรเนซองส์ใต้หอนาฬิกาแห่งนี้ผ่านอุโมงค์เสียงฝีเท้าจะดังก้องสะท้อนไปมาระหว่างอาคารครึ่งไม้ที่ตั้งขนาบข้างเปรียบเสมือนการเดินผ่านรอยต่อของการเวลาชวนให้จินตนาการถึงความมั่งคั่งพลุกพล่านจากการค้าขนสัตว์ในอดีต 9. ถนนอัศวินกรีซบนเกาะโรสถนนสายนี้คืออนุสรณ์สถานทางทหารที่สมบูรณ์แบบปูด้วยหินก้อนใหญ่ที่ขัดจนมันวาวให้ความรู้สึกหนักแน่นตลอดความยาว600 เมตรคือที่ตั้งของ Inns of the Tongues หรือที่พักของกลุ่มอัศวินจากเชื้อชาติต่างๆในยุคกลางอาคารหินทรายที่บึกบึนและประตูขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ม้าศึกเดินผ่านได้สะดวกเป็นระเบียบวินัยและความยิ่งใหญ่ของภาคีอัศวินเซนต์จอห์นที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างเคร่งครัดโดยไม่มีสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่มารบกวนนี่คือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ในยุคสมัยสงครามครูเสด 10. เปอร์ตีชองแปลงแคนาดาถนนการค้าที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาเหนือแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองควิเบกครั้งหนึ่งในช่วงปี 1970 ย่านนี้เกือบจะถูกทุบทิ้งเนื่องจากความเสื่อมโทรมแต่กลุ่มสถาปนิกและช่างฝีมือได้รวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์เพื่อซื้อและฟื้นฟูอาคารเก่าเหล่านี้จนปัจจุบันบันไดรูปแบบ Breakneck Step ที่เชื่อมเมืองด้านบนลงสู่เมืองด้านล่างได้กลายเป็นจุดเชื่อมต่อที่งดงามและเป็นตัวอย่างความสำเร็จของการอนุรักษ์ชุมชนโดยภาคประชาชนหากมาสัมผัสที่นี่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสการเดินลัดเลาะไปตามหน้าร้านค้าเล็กๆที่ประดับไฟระยิบระยับจะให้ความรู้สึกเหมือนกับเดินอยู่ในฉากละครเวทีหรือในหมู่บ้านในเทพนิยายคริสต์มาสที่มีชีวิตจริงพื้นถนนแห่งนี้จะปูด้วยหินคอบเบิลสโตนที่มักปกคลุมด้วยหิมะในช่วงฤดูหนาว 11. The Dark Hedges ไอร์แลนด์เหนือนี่คือถนนที่หลายคนคงเคยเห็นในซีรีส์ภาพยนตร์ชื่อดังเพราะอุโมงค์ต้นบีชที่ปลูกขึ้นในปี 1775 โดยตระกูลสจ๊วตสร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยือนคฤหาสน์กิ่งก้านที่พันเกลียวกันอย่างน่าอัศจรรย์นี้อยู่ในฉาก King's Road ในซีรีส์ Game of Thrones จนโด่งดังไปทั่วโลกทว่าความโด่งดังนั้นนำมาซึ่งผลกระทบจนปัจจุบันต้องมีการปิดถนนไม่ให้รถยนต์เข้าเพื่อปกป้องรากไม้เก่าแก่จากการถูกบดอัดและรักษาต้นไม้ที่เหลืออยู่ให้ยืนหยัดต่อไปแต่ก็เพราะการถูกปิดไม่ให้รถเข้าทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินกลางถนนได้อย่างอิสระสิ่งที่ทำให้การเดินที่นี่พิเศษคือความรู้สึกเหมือนถูกโอบรัดด้วยกิ่งก้านสาขาของต้นบีชโบราณที่พันเกลียวกันเป็นอุโมงค์เหนือศีรษะแสงที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาสร้างลวดลายบนพื้นดินที่เปลี่ยนไปทุกนาทีการเดินที่นี่ในช่วงเช้าที่มีหมอกลงจางๆจะให้ความรู้สึกวังเวงและลึกลับอย่างน่าประหลาดใจ 12. ถนนสายนักปราชญ์ญี่ปุ่นเส้นทางเลียบคลองในเกียวโตแห่งนี้เป็นแผ่นหินปูเรียบคลองส่งน้ำบิวะ
ชื่อถนนสายนักปราชญ์ได้ชื่อมาจากศาสตราจารย์นิชิดะคิทาโร่นักปรัชญาชื่อดังที่ใช้เส้นทางนี้เดินทำสมาธิทุกวันในฤดูใบไม้ผลิเส้นทางนี้เป็นที่นิยมเพราะมีซากุระเบ่งบานร่วงหล่นลงปกคลุมทางเดินราวกับย่ำไปบนพรมสีชมพูบังคับให้เดินช้าลงเพื่อซึมซับธรรมชาติรอบตัวและสะท้อนปรัชญาแบบเซนที่ผสานธรรมชาติเข้ากับวิถีชีวิตนอกจากนี้คลองบิวะยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบคลองทะเลสาบบิวะซึ่งเป็นโครงการวิศวกรรมสำคัญในยุคเมจิเพื่อนำน้ำและพลังงานมาสู่เมือง 13. คาสเทิลคอมอังกฤษคาสเทิลคอมคือหมู่บ้านในวิเชียร์ที่มักถูกเรียกว่าสวยที่สุดในอังกฤษแห่งนี้เป็นเมืองไทม์แมชชีนสู่ศตวรรษที่ 15เป็นถนนสายหลักที่ไม่มีฟุตบาทต้องเดินบนถนนลาดยางแคบๆที่ขนาบด้วยบ้านหินจุดหมายของการเดินคือสะพานหินข้ามแม่น้ำไบรบรูคเมื่อเดินไปถึงกลางสะพานแล้วหันหลังกลับมามองหมู่บ้านจะพบกับความเงียบสงบที่ปราศจากเสาไฟฟ้าและจานดาวเทียมที่ไม่มีก็เพราะมีการควบคุมทัศนียภาพอย่างเข้มงวดแต่เบื้องหลังความเงียบสงบนั้นคือความท้าทายของประชากรกว่า350คนที่ต้องรับมือกับนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาล 14. แม็กซิมิเลียนสตาร์เชอร์เยอรมนีถนนสายหลักนี้บนเกาะลินดาวให้ความรู้สึกกว้างขวางและโอบอาพื้นถนนปูด้วยหินก้อนใหญ่โดยคุณสามารถเลือกที่จะเดินทอดน่องบนถนนกว้าง20เมตรเพื่อชมภาพวาดฝาผนังบนตึกสไตล์พาร์ติเชียนหรือจะลองเลี้ยวเข้าตรอกแคบๆที่แตกแขนงออกไปสู่ริมทะเลสาบการเดินที่นี่สิ้นสุดที่ท่าเรือซึ่งจะได้ยืนรับลมทะเลสาบพร้อมกับชมวิวเทือกเขาแอลป์ยังมีถนนอีกหลายสายที่ทั้งสวยงามและเหมาะสำหรับการเดินเล่นผ่อนคลายอารมณ์ซึมซับบรรยากาศดีๆที่ช่องของเรานั้นเก็บมาเล่าได้ไม่ครบครับหากใครมีประสบการณ์เคยแวะไปเที่ยวไปเดินในถนนย่านไหนแวะคอมเมนต์ใต้คลิปแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ CBD Sleep Gummies เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับให้ลึกขึ้นมีส่วนผสมของสารสกัดจากคาโบไมล์ที่ช่วยให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายครับผลิตภัณฑ์ในรูปแบบกัมมี่นี้รับประทานง่ายและช่วยลดภาพจำที่เกี่ยวกับยานอนหลับทำให้เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคครับผู้ที่เคยใช้ยานอนหลับแล้วรู้สึกมึนงงในตอนเช้าพบว่าเมื่อเปลี่ยนมาใช้ Sleep Gummies สามารถหลับได้ลึกโดยไม่ฝืนและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ